ผมยังไม่ได้จดสิทธิบัตรนะครับงานนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ครับไม่หวงไอเดียอยากให้เอาไปใช้กันเยอะไปปรับเปลี่ยนนะครับอย่างน้อยก็น่าจะลดเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าลงได้เวลาเข้าหมายตกปลานะก็ไปเห็นเข้ามาเหมือนกันผู้พักรักจำไปจำเข้ามาเหมือนกัน